าวิทยาลัยวลัยลักษณ์มหาวิทยาลัยสีเขียวมีพื้นที่ล้อมรอบด้วยธรรมชาติมุ่งมั่นสร้างองค์ความรู้และนวัตกรรมเพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของสังคมไทยอย่างยั่งยืนด้วยพื้นที่กว่า 9,000 ไร่มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ถือเป็นหนึ่งในมหาวิทยาลัยที่มีความเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมที่สุดแห่งหนึ่งในประเทศไทยโดดเด่นทั้งด้านวิชาการงานวิจัยและการพัฒนาท้องถิ่นโดยยึดหลักการเรียนรู้ควบคู่กับการปฏิบัติจริงเพื่อตอบโจทย์การพัฒนาในยุคที่ให้ความสำคัญกับการจัดการทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้จัดตั้งศูนย์สมาร์ทฟาร์มและภูมิสถาปัตย์ขึ้นเป็นหนึ่งในหน่วยงานสำคัญที่ขับเคลื่อนการพัฒนาเชิงพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเป็นแหล่งเรียนรู้นวัตกรรมและการบริการวิชาการที่เชื่อมโยงการทำงานร่วมกันระหว่างนักวิจัยนักศึกษาและภาคธุรกิจพร้อมขับเคลื่อนแนวคิดเรื่องความมั่นคงทางอาหารและการใช้ทรัพยากรอย่างคุ้มค่าโดยมีเป้าหมายในการยกระดับคุณภาพชีวิตสร้างเศรษฐกิจฐานรากและรักษาสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืนตอนนี้เราก็อยู่ในส่วนของพื้นที่ที่เราเรียกว่าศูนย์สมาร์ทฟาร์มและภูมิสถาปัตย์ของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับก่อนอื่นจะขอนำเรียนถึงประวัติถึงที่มาที่ไปของศูนย์สมาร์ทฟาร์มนี้ก่อนนะครับเริ่มแรกเดิมทีเองเนี่ยเราเรียกเป็นฟาร์มมหาวิทยาลัยโดยมีวัตถุประสงค์สำคัญก็คือทำเป็นพื้นที่ทางด้านแปลงการเกษตรสำหรับกิจกรรมที่เกิดขึ้นในระยะแรกๆก็ยังคงเป็นกิจกรรมทางด้านปศุสัตว์ปลูกพืชเลี้ยงสัตว์นะครับโดยทั่วไปต่อมานะครับในปีพุทธศักราช 2561 นะครับทางจังหวัดนครศรีธรรมราชได้มาแสวงหาความร่วมมือกับทางมหาวิทยาลัยเพื่ออยากจะขอใช้พื้นที่ในการจัดทำแปลงสาธิตทางด้านการเกษตรสมัยใหม่ขึ้นมามหาวิทยาลัยจึงได้อนุญาตให้ทางจังหวัดนะครับมาใช้พื้นที่ในบริเวณนี้131 ไร่เพื่อจัดทำเป็นแปลงสาธิตตอนนี้เราปลูกพืชทั้งหมด11 ชนิดนะครับซึ่งประกอบไปด้วยมะพร้าวน้ำหอมกระท้อนสละพันธุ์สุมาลีขนุนจำปาด่างทุเรียนเงาะโรงเรียนมังคุดมะนาวแป้นพิจิตรกล้วยหอมรวมไปถึงในส่วนของฝรั่งกิมจูนะครับโดยในพื้นที่ในส่วนนี้ที่เห็นทั้งหมดนะฮะวัตถุประสงค์สำคัญนะครับเราต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ของทั้งนักศึกษาและบุคคลทั่วไปที่มีความสนใจในการทำแปลงเกษตรสมัยใหม่โดยทางมหาวิทยาลัยเมื่อรับมอบพื้นที่จากทางจังหวัดนครศรีธรรมราชแล้วทางนักวิชาการของทางมหาวิทยาลัยทั้งคณาจารย์และนักวิชาการก็ได้เข้ามาบูรณาการองค์ความรู้ในพื้นที่ในส่วนนี้พร้อมกับเปลี่ยนชื่อเรียกจากฟาร์มมหาวิทยาลัยเป็นศูนย์สมาร์ทฟาร์มและภูมิสถาปัตย์นะครับทางศูนย์สมาร์ทฟาร์มและภูมิสถาปัตย์ครับก็จะมีน้องๆนักศึกษาฝึกงานนะครับไม่ว่าจะเป็นน้องจากนักวิชาเทคนิคการเกษตรของมหาวิทยาลัยเองแล้วก็น้องๆจากด้านนอกครับจังหวัดต่างๆแล้วก็จะมีแหล่งหน่วยงานต่างๆเข้ามาเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นของธกส.หรือว่ากลุ่มวิสาหกิจหรือรวมทั้งแม้กระทั่งบริษัทที่ว่าเข้ามาเรียนรู้ต่างๆทั้งอาจารย์นักศึกษาป.โทนะครับที่มาเข้ามาทำวิจัยภายในแปลงไม้ผลของเรานะครับรวมทั้งเกษตรกรรายรอบมหาวิทยาลัยนะครับที่ว่าเข้ามาทำกิจกรรมต่างๆครับหลังจากมาฝึกงานนี่รับประสบการณ์เรื่องการเตรียมแปลงนะครับและการเตรียมต้นผลไม้ของเราครับในการโดยการใช้ปุ๋ยหมักนะครับเพื่อบำรุงต้นไม้นะครับให้มีสุขภาพดีๆโดยการมีการใส่ปุ๋ยเพื่อเร่งผลครับในการเร่งดอกและได้เรียนรู้เกี่ยวกับการห่อผลผลิตครับเรียนรู้เกี่ยวกับการเก็บเกี่ยวและการจัดจำหน่ายของผลผลิตครับและผมเชื่อว่าประสบการณ์ในครั้งนี้ครับสามารถนำไปใช้ประกอบอาชีพในชีวิตได้จริงครับในศูนย์สมาร์ทฟาร์มและภูมิสถาปัตย์นะครับเราจะมีการปรับเปลี่ยนจากการใช้ปุ๋ยเคมีและสารเคมีนะครับที่ใช้ในแปลงพืชในอดีตที่ผ่านมานะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเราได้นำเชื้อราไจโคโดมานะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมของทางมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นะครับซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่มีความแข็งแรงนะครับสามารถที่จะจัดการโรคเชื้อราโรคพืชได้เป็นอย่างดีนะครับซึ่งปัจจุบันนี้นะครับทางศูนย์สมาร์ทฟาร์มนะครับได้นำเชื้อราตัวนี้นะครับมาใช้ในการฉีดพ่นและก็หว่านรบโคนต้นสละนะครับซึ่งมีคุณสมบัติที่ดีมากในการควบคุมโรคนะครับผู้ใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับก็ไม่ต้องสัมผัสสารเคมีนะครับที่มีผลต่อร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นผิวหนังหรือว่าระบบทางเดินหายใจนะครับในส่วนของผู้บริโภคนะครับจะได้รับประทานผลผลิตที่ปราศจากสารเคมีนะครับที่ปนเปื้อนไปกับผลผลิตนะครับที่ผ่านมาในแปลงสละนะครับค่อนข้างที่จะมีเชื้อราในส่วนของโรคผลเน่าค่อนข้างที่จะเยอะมากครับทำให้ผลผลิตเสียหายไปมากกว่าครึ่งนะครับหลังจากเราใช้เชื้อราไตรโคเดอร์มานะครับผลผลิตของเราตรงนี้ครับก็ลดการเป็นเชื้อราโรคผลเน่าได้ดีมากครับแล้วก็ผลผลิตปริมาณน้ำหนักโดยรวมนะครับมากขึ้นรายได้ที่จะเข้าสู่มหาวิทยาลัยก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากของปีที่แล้วนะครับ
นอกจากเชื้อราไตรโคเดอร์มาแล้ว ทางมหาวิทยาลัยยังได้มีการจัดทำปุ๋ยหมักจากขยะอินทรีย์ของมหาวิทยาลัยไม่ว่าจะเป็นใบไม้หรือวัชพืชที่เกิดขึ้นในพื้นที่มหาวิทยาลัยโดยขั้นตอนแรกจะนำขยะอินทรีย์มาบดให้ละเอียดจากนั้นนำไปกองรวมกันในพื้นที่กลางแจ้งโดยในขณะที่กองก็จะมีการผสมมูลสัตว์และพรมน้ำให้ชุ่มหลังจากนั้นจะทำการหมักไว้เป็นเวลา90วันจึงจะได้ปุ๋ยหมักที่สามารถนำไปใช้ในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยเพื่อจะลดปริมาณขยะอินทรีย์ที่ได้จากการตัดหญ้าตัดแต่งแล้วก็นำเข้าสู่กระบวนการปุ๋ยหมักเพื่อที่จะใช้ประโยชน์ภายในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยของเราทั้งหมดค่ะส่วนสมาร์ทฟาร์มและก็แปลงสลัดนะครับก็ได้นำปุ๋ยหมักตัวนี้มาหว่านรอบโคนต้นนะครับเพื่อปรับสภาพดินและก็ทำให้ดินมีความสมบูรณ์มากขึ้นนะครับทดแทนการใช้ปุ๋ยเคมีได้บางส่วนและก็ยังมีในส่วนของการปรับคุณภาพดินให้ดินมีความสมบูรณ์นะครับซึ่งตอนนี้คือสามารถที่จะลดการใช้ปุ๋ยเคมีได้ค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันนะครับเหตุผลที่เราเปลี่ยนจากปุ๋ยเคมีเป็นปุ๋ยหมักนะครับเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือปุ๋ยเคมีจะมีส่วนของไนโตรเจนนะครับที่จะเป็นตัวปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับซึ่งสู่บรรยากาศนะครับก็ทำให้เกิดภาวะโลกร้อนนะครับและอีกอย่างหนึ่งฤดูกาลที่เปลี่ยนไปนะครับส่งผลให้บางทีก็พืชเนี่ยจะได้เป็นผลผลิตได้ไม่ตรงตามฤดูกาลตามที่ผ่านมานะครับและในส่วนของระบบน้ำครับเราจะใช้ระบบน้ำสปริงเกอร์ในตอนหลังเราได้นำนวัตกรรมต่างๆเรื่องของระบบการให้น้ำแบบโซลาร์เซลล์เข้ามาช่วยซึ่งส่วนนี้เป็นการประหยัดน้ำมันต่างๆหรือไฟฟ้าต่างๆเพิ่มขึ้นได้เยอะครับในแปลงที่ว่าเรากำลังใช้โซลาร์เซลล์อยู่ก็คือจะเป็นแปลงมะพร้าวน้ำหอมแปลงใหญ่ครับพื้นที่ประมาณเกือบ200 ไร่ครับส่วนนี้เราจะใช้โซลาร์เซลล์จำนวนประมาณ3 จุดในการควบคุมครับปัจจุบันเราพยายามที่จะนำเทคโนโลยีที่เราเรียกว่าเป็นการทำการเกษตรแบบแม่นยำเข้ามาให้เพิ่มเติมมากขึ้นนะครับมีการบริหารจัดการสภาพแปลงปลูกด้วยการใช้พวกตัวเซ็นเซอร์ตรวจวัดสภาพต่างๆเหล่านั้นนะครับเพื่อให้การบริหารจัดการในด้านของน้ำนะฮะธาตุอาหารพืชและรวมไปถึงการกำจัดโรคและแมลงนะครับให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนะครับการนี้ก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เห็นว่ามหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์เองนะครับนอกเหนือจากจะเป็นแหล่งเรียนรู้เป็นแหล่งในถิ่นแล้วครับเรายังยึดในสิ่งสำคัญก็คือนะครับการที่เป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวการที่เราเอาเทคโนโลยีต่างๆมาใช้ในแปลงการเกษตรแห่งนี้จะเป็นการช่วยลดการใช้สารเคมีและการบริหารจัดการแปลงเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพในการบริหารจัดการมากขึ้นนะครับอันนี้ก็ขอเป็นส่วนหนึ่งในส่วนที่ให้เห็นว่าสภาพพืชในแปลงปลูกของมหาลัยในฟาร์มมหาลัยวลัยลักษณ์นะครับเป็นอย่างไรนะครับจากการดำเนินงานที่มุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ตามเป้าหมายเพื่อการพัฒนาอย่างยั่งยืนส่งผลให้มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับการจัดอันดับ THE Impact Rankings 2025 อยู่ในอันดับที่ 5 ของประเทศไทยและอันดับที่ 93 ของโลกนอกจากนี้ในหมวด SDG 2 ขจัดความหิวโหยมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ได้รับการจัดอันดับเป็นอันดับที่ 2 ของประเทศไทยอีกทั้งมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ยังคงรักษาความเป็นมหาวิทยาลัยสีเขียวอันดับที่ 1 ของภาคใต้จากการจัดอันดับ UI Green Metric World University Rankings 2024 ติดต่อกันเป็นปีที่ 5 และสามารถทำคะแนนได้อย่างยอดเยี่ยมในด้านการจัดการโครงสร้างพื้นฐานจนได้รับเป็นอันดับที่ 1 ของประเทศไทยความสำเร็จเหล่านี้เป็นเครื่องพิสูจน์ถึงความมุ่งมั่นของมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์ในการพัฒนาอย่างยั่งยืนและได้รับการยอมรับในระดับสากลนับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดของชาววลัยลักษณ์ทุกคน